EP 22ล่างรอรอยมาล่าง1,000,000%ผู้ผาทองแจ้งข่าวหนุ่มเจ้าพายุ16 พฤษภาคม 69สวัสดีค่ะคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชคยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้มาพบเจอกันในบ่ายวันศุกร์ที่15 พฤษภาคม EP ที่22ล่างรอรอยมาล่าง1,000,000%ผู้ผาทองแจ้งข่าวหนุ่มเจ้าพายุ16 พฤษภาคม 69เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาอัปเดตข้อมูลใบนี้กันก่อนเลยมารับชมแนวทางแรกตามโจหัวกันเลยกับแนวทางซองรอรอยมีสถิติผลงานให้เลขติดล่าง5 งวดผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมท้ายรางวัลที่1ออก077และ2ตัวล่างออก43ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น3และนี่ก็คือข้อมูลแนวทางสำหรับงวดใหม่16 พฤษภาคมซองรอรอยไฮเลขเด่น3และจับคู่2ตัว36กับ38มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ตามมาติดๆกับแนวทางเลขลุงดุลยังไงก็โดนมีสถิติผลงานไฮเลขเด่น9 งวดผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมและ2ตัวล่างออก43ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น3มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่16 พฤษภาคมงวดนี้เลขลุงดุลให้เลขเด่น4รอลุ้นกันค่ะตามมาติดๆกับแนวทางเลขวิ่งหม่ำให้เลขเด่น2ตัวมาตัวมีสถิติผลงาน9 งวดผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมท้ายรางวัลที่1ออก514และ2ตัวล่างออก43ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น3และเลขเด่น4มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่16 พฤษภาคมงวดนี้เลขวิ่งหม่ำมีเลขเด่น0และ3รอลุ้นกันค่ะมารับชมและเก็บข้อมูลกันต่อจากแนวทางเลขใบเขียวของเจนุกบารมีมหาเฮงมีสถิติผลงาน6 งวดในงวดล่าสุด2 พฤษภาคมท้ายรางวัลที่1ออก077ให้เลขไม่เข้านะคะมาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับข้อมูลงวดใหม่16 พฤษภาคมเจนุกบารมีมหาเฮงฟันเลขเด่นตัวเดียวคือเลข5เน้น3ตัว650และ652และเลขชุด2ตัวรองมีเลข50 54 56 58รอลุ้นกันค่ะตามมาติดๆกับแนวทางแม่น้ำหนึ่งให้เลขเด่น2ตัวมาตัวมีสถิติผลงาน9 งวดผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมให้เลขไม่เข้ามาเก็บข้อมูลกันต่อและนี่ก็คือข้อมูลงวดใหม่16 พฤษภาคมงวดนี้แม่น้ำหนึ่งมีเลขเด่นฟันเลข8และเลขชุด2ตัวมีเลข82 40 80 84 24 20รอลุ้นกันค่ะมารับชมกันต่อกับแนวทางของลงไวลืมไวมีสถิติผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมท้ายรางวัลที่1ออก077และ2ตัวล่างออก43ปรากฏว่าให้ถูกเลขจับคู่เข้าตัวตรง43มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับข้อมูลงวดใหม่
16 พฤษภาคมงวดนี้ลงไวลืมไวให้เลขจับคู่3ตัวบนมีเลข453 2ตัว45และล่างเด่นที่เลข36กับ37เน้นที่36รอลุ้นกันค่ะมารับชมกันต่อเลยกับแนวทางของสยามเมืองยิ้มมีสถิติผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมท้ายรางวัลที่1ออก077ปรากฏว่าให้ถูกเลข3ปรากฏว่าให้ถูกเลข3ตัวสลับหลักมาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับข้อมูลงวดใหม่16 พฤษภาคมงวดนี้สยามเมืองยิ้มให้เลขจับคู่3ตัวบนมีเลข091 001 021 491 401 421 891 801และ821รอลุ้นกันค่ะมารับชมกันต่อกับแนวทางภูผาทองมีสถิติผลงานให้เลขเด่น4ตัวมาตัว17งวดผลงานล่าสุดในงวด2 พฤษภาคมท้ายรางวัลที่1ออก077ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น7มาเบิ้ล10หน่วยมาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับข้อมูลงวดใหม่16 พฤษภาคมงวดนี้ภูผาทองให้เลขเด่นเหนือ2 5 8และ9รอลุ้นกันค่ะก่อนจบคลิปนี้แอดมินขอแจ้งข่าวถึงคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ที่ติดตามซองหนุ่มเจ้าพายุเป็นที่แน่นอนแล้วว่างวดนี้ไม่มีซองหนุ่มเจ้าพายุนะคะเนื่องจากซองต้นฉบับโดนปิดและในช่องสำรองก็ยังไม่ลงคลิปจบแล้วขอขอบพระคุณคุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ที่กดชอบกดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินและทีมงานเสมอมานะคะวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภทและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ Sorry, it's DJ.